เรามาอยู่กับคู่หูคู่ฮอตเราเป็นเพื่อนกันครับอุ๊ยกูขอให้พวกมึงสองคนได้กันจริงๆเฮ้อโอ้โหตัวมึงร้อนอ่ะไปห้องพยาบาลไหมสร้างกระแสเก่งไงน้องไข่มุกไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่จะสร้างกระแสให้ใครดูอ่ะลองของซีรีส์ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:48 นาทีว่าเราจะเห็นแค่มือของอาจารย์ที่ทำของใส่และไม่มีอะไรให้กูอีกเลยที่ว่าด้วยความที่ว่าแม่เป็นคนที่มีวิชาแม่ก็เลยอาจจะนิ่งเพราะว่าเคยเจอเรื่องราวแบบนี้มาเยอะมากหรือไม่อยู่ในวงการเนี้ยแล้วรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะซึ่งวันนี้เราก็มากับรายการใหม่อีกแล้วซึ่งเป็นรายการอะไรคะขยันเปิดนั่นคือรายการสงสัยใช่ซึ่งรายการนี้นะคะเป็นรายการใหม่นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ไปดูซีรีส์เรื่องนึงนั่นคือลองของซีรีส์แล้วเราเนี่ยเกิดความสงสัยเกิดประเด็นอะไรต่างๆมากมายเราก็เลยอยากจะมาเมาส์มอยกับทุกคนก็เลยเกิดเป็นรายการนี้เกิดขึ้นเราจะมาเริ่มที่ความสงสัยแรกกันเลยแต่ก่อนที่จะไปเริ่มความสงสัยแรกกันนั้นพี่จีมีอะไรจะพูดไหมก็สำหรับวันอาทิตย์นะคะช่องของเราจะมีการรีแอคภาพยนตร์รองของภาคหนึ่งนะคะเป็นเทรลเลอร์ใช่เป็นตัวอย่างเป็นทีเซอร์นะคะจะลงวันอาทิตย์นี้ก็ไปติดตามดูได้ค่ะนะคุณเจนค่ะแล้วก็ขอฝากติดตามรองของซีรีส์ด้วยนะคะซึ่งจะมาทุกๆวันอาทิตย์ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละก็คือมาจากหลังข่าว3 มิติช่อง3เนาะดูสดได้เท่านั้นทุกคนใช่มันดูสดได้เท่านั้นเราก็จะย้ำอย่างนี้ทั้งต้นคลิปแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะย้ำอีกทีนะคะไปติดตามกันด้วยนะใช่งั้นเราก็มาเริ่มที่ข้อสงสัยกันเลยเนาะโอเคค่ะก็ตัวละครมากมายนะคะทุกท่านกำลังเซิร์ช Google นะคะเพื่อเราจะมีการพูดชื่อตัวละครและอาจจะมีพูดชื่อตัวละครที่ทำให้เขาดังขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันอาจจะทุกคนก็อาจจะแบบเข้าถึงในคำพูดของเรานะคะโอเคเริ่มจากดิฉันก่อนนะคะขอพูดก่อนว่าเรามีสคริปต์เนี่ยเดี๋ยวก่อนทุกคนอาจจะสงสัยทำไมถึงมีสคริปต์เราเนี่ยถ่ายวันจันทร์แต่ว่าเราดูวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสงสัยต่างๆมันจะพรั่งพรูมันทั้งหมดวันอาทิตย์เราก็เลยเขียนใส่กระดาษนู่นนี่นั่นแล้วก็มารวบรวมเป็นวันจันทร์เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเจนไปทำงานดิฉันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยก็เลยมันไม่มีเวลาแบบว่าพอดูหนังเสร็จแล้วจะมาถ่ายก็เลยมาถ่ายวันจันทร์แต่ว่าข้อสงสัยมันจะลืมเราก็เลยเขียนไว้เป็นข้อนู่นนี่นั่นไว้ก่อนเพราะว่ากลัวลืมเพราะว่าพี่เจ้มันพูดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคือแบบว่ากูเนี่ยอยากจะแยกไปดูคนเดียวมากเพราะว่าพี่เจ้มันพูดอะไรก็ไม่รู้หมดเฮ้ยมึงอันนี้มาแล้วเฮ้ยมึงอันนี้มันเฮ้ยมึงเป็นของมึงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วบอกไอ้เจ้มึงเอากระดาษมากูจะจดไว้กูกลัวลืมเดี๋ยวกูเดี๋ยวลืมไงเดี๋ยวลืมอะไรเดี๋ยวเผื่อไม่มีย้อนไงกลัวลืมถ้าเกิดอาทิตย์หน้าเป็นไปได้นะอยากตั้งกล้องให้ทุกคนดูปฏิกิริยาอีเจมากคือแค่แบบดูแค่แบบสัก2 วิทุกคนก็จะด่ามันเหมือนที่เจนด่าจริงๆเรามาเริ่มเลยเดี๋ยวไม่ก่อนจะเริ่มก่อนจะเริ่มอีกแล้วก็คือเรามาพูดปัญหาตอนที่มันออนแอร์ไหมตอนที่คุณเจนบอกใช่ปัญหาตอนแรกก็คือตอนแรกคือไปดูในแอป CH3 Plus มาแล้วในตารางที่มันจะเล่นคือมันมีเว้ยแกมันมีว่าแบบหลังข่าว3 มิติแล้วมันก็มีว่าลองของซีรีส์ใช่ป่ะฉันก็ใจชื้นว่าเฮ้ยมันดูในแอปช่อง3ได้เว้ยฉันก็โหลดมาเรียบร้อยหรือว่าดูในเว็บได้เพราะที่ฉันดูในเว็บแต่สุดท้ายมันคือแบบแต่สุดท้ายเว้ยสัญญาณหายสัญญาณมันหายแล้วควรเป็นหนังชื่อลองของจริงใช่แล้วมันขึ้นเป็น504ที่มันเป็นตัวเลขอะไรนะ404ที่มันแปลว่าอันนั้นสำหรับเว็บนะแต่แอปไม่รู้ใช่แกซึ่งมันแบบว่ามันแล้วแบบแกหนังจะมาอีกแบบประมาณ30 วินาทีหรือเท่าไหร่ไม่รู้กูก็เลยลงไปดูข้างล่างใช่เพื่อต่อทีวีเพื่อให้ดูสดเดี๋ยวนั้นแล้วสุดท้ายเราก็ได้ดูค่ะแต่ก็ทุลักทุเลมากฉันนึกว่าใครเล่นของใช่แต่ดีว่าเราทันฉากแรกแต่ตอนนั้นที่เจนเห็นคอมเมนต์ว่ามันอาจจะถูกตัดสัญญาณเหรอใช่ตอนแรกมีคนบอกว่าแบบเดี๋ยวเขาก็ตัดสัญญาณอะไรเงี้ยแต่ก็มีหลายคนไม่เชื่อว่าหลายคนก็บอกว่าจะบ้าเหรอแกแบบว่าผังรายการมีมาเป็น10-20จะมาตัดแค่ลองของเรื่องเดียวมันก็ไม่ใช่แต่สุดท้ายไม่รู้ตอนนี้ที่สงสัยไม่รู้ว่าเขาตัดจริงหรือปัญหาอยู่กับเน็ตเราอยู่กับเน็ตเราเพราะอยู่ดีตอนนั้นดิฉันไปโหลดคลิปอะไรไม่รู้ว่าหรือว่าทำเกี่ยวกับไอเนี้ยไม่รู้ว่ามันแย่งเน็ตหรือเปล่าสัญญาณเน็ตอันนี้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันเกิดจากแต่มันเรอร์กับสำหรับบ้านเราอะไรอย่างงี้นั่นแหละโอเคก็เมามอยกันเต็มที่แล้วก็ยังไม่ได้เข้าเรื่องสักทีมาเริ่มกันเลยในข้อสงสัยที่1สักทีโอเคเราจะมาพูดกันถึงเรื่องโครงเรื่องกันแบบว่า
ทีละนิดทีละน้อย Yes นะคะโครงเรื่องถ้าเราย้อนหรือเราเคยได้เห็นภาพยนตร์ของรองของภาค 1กับภาค 2จะรู้ว่าทุกคนจะเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์นี้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมหรือคุณเจนมีความคิดยังเห็นยังไงกับอันนี้คือรู้สึกว่าแบบว่าทุกคนอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์เว้ยแต่แค่ว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่แบบว่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งที่เล่นไสยศาสตร์คนนี้ก็อาจจะโดนไปด้วยก็ได้แต่ด้วยความที่ว่าคงเรื่องมันอาจจะคล้ายๆกันเพราะว่ามันคือรอของซีรีส์ฉะนั้นเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้คนดีอาจจะเล่นของคนไม่ดีอาจจะไม่ได้เล่นของก็ได้หรือคนไม่ดีเล่นของนั่นแหละคนดีก็คือคนดีหรือคนดีนั่นแหละเล่นของคนไม่ดีก็ไม่ดีอยู่แล้วก็ไปอยู่จำพวกเดียวกันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรแต่ว่าที่เรามาพูดถึงโครงเรื่องพอจะย้อนว่ามันอาจจะไปในทิศทางนั้นหรือเปล่าก็เลยเกิดแล้วก็มีความซับในซับซ้อนในซ้อนโอเคแต่โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคนที่ชื่อลิลินกับเอย่าเหมือนจะเป็นคู่แข่งกันในเซ็นเตอร์ถึงเขาจะเป็นเพื่อนรักกันก็ตามถ้าดูตอนที่ครูพัดเดินเข้ามาในโรงยิมแต่เหตุผลเนี้ยที่จริงดิฉันก็อยากจะตัดเพราะรู้สึกว่าถ้าสมมติกูอันเนี้ยเป็นคู่จีกับเจนเงี้ยเป็นคู่แข่งกันในเซ็นเตอร์ทำไมกูไม่ทำของใจเนี่ยมันก็เลยยังเป็นข้อสงสัยเจนว่ายังไงถ้ามันถึงทำของใส่แพรวาอันนี้ก็เลยแบบยังย้อนแย้งในตัวเองอยู่ว่าจะไม่เชื่อว่าคนนี้เป็นคนทำเพราะสิ่งนี้แหละก็มันก็ทำใส่คนนี้โดยตรงไปเลยไม่ดีกว่าเหรอคุณเจนคือตอนแรกคิดแค่รู้สึกว่าแบบว่าลิลินคือเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นคู่แข่งกับเอย่าใช่แล้วมันมีหลายประเด็นมากแต่ว่าตอนนี้คือยังพูดไม่ได้คือแค่อยากเก็บไว้ก่อนแต่ว่ายังมีเหตุผลหนึ่งที่อยากจะพูดอยู่แต่ว่ามันอยู่ในอีกข้อสงสัยนึงซึ่งเรายังไม่อยากพูดเราต้องคนติดตามต่อไปงั้นเดี๋ยวเพราะว่ามันมีหลายลิสต์ไงเดี๋ยวโปรไปใช่มีหลายข้อมากตอนนี้มันจะเป็นชั่วโมงแล้วโอเคงั้นก็เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนที่จะไปข้อของคุณเจนมันยังเหลืออีกนิดนึงก็คือพฤติกรรมที่แฟนคลับก็คือที่แพรวาทำกับเอย่าคุณเจนคิดว่าน่ากลัวไหมดิฉันว่ามันน่ากลัวนะการที่รักแค่ไหนก็ตามแต่มึงติดตามโหดไปคือการที่แบบไปนั่งวาดรูปถ้าทุกคนยังสงสารแพรวาก็จริงแต่ถ้ามองย้อนกลับไปคือเอย่าไม่ได้ว่าอะไรเลยก็จริงเนาะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าพฤติกรรมในการติดตามเอย่ามึงคิดว่ามันก็น่ากลัวเนาะไม่เจนว่าเฉยๆเจนว่าความจริงด้วยความที่ว่าโทนเรื่องมันทำให้ดูน่ากลัวเว้ยแต่ถ้าสมมติว่าถ้ามองในพฤติกรรมถ้าสมมติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สวยแฟนคลับเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆกับคนที่ชื่อแพรวาเพราะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาก็ชอบเราเขาก็อยากเป็นเราอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่สังคมรอบข้างเพื่อนเพื่อนชอบบิ้วตลอดเลยเฮ้ยมึงโดนทำของอะไรเงี้ยแต่แบบการที่มีคนหนึ่งมาชื่นชอบเราอยากเป็นอยาก cover เป็นเราแล้วก็วาดรูปอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่ว่าอะไรเนาะคล้ายๆกับแบบลิซ่าอะไรเงี้ยใครก็อยากเป็นลิซ่าใครก็อยากแต่งตัวเหมือนลิซ่าประมาณนั้นซึ่งแรกๆเห็นปะเอย่าจะไม่ค่อยได้ว่าอะไรแพรวามากเหมือนแบบว่าตอนที่เอย่าเหมือนตอนที่แบบว่าแพรวาแต่งตัวทำผมเหมือนเอย่าเลยแบบทำตัวเหมือนตุ๊กตาใบอะไรเงี้ยถ้ามองเป็นไอดอลก็เป็นไอดอลแต่ว่าด้วยความที่ว่าเอย่ามันไปรู้เรื่องที่เกิดอุบัติเหตุที่แบบว่าแพรวาไปคอมเบฟก็เลยรู้สึกโมโหสรุปเจนก็ว่าไม่ได้เจนว่าปกติแต่แค่ทนเรื่องทำให้มันแบบดูไปว่าพฤติกรรมเนี้ยมันน่ากลัวด้วยความที่ว่าทนเรื่องด้วยความที่ว่าเอย่าเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยความที่ว่าเพื่อนรอบข้างแบบว่าใส่มาเอย่าก็เลยรู้สึกไม่ชอบแฟนคลับคนนี้แค่นั้นเองแต่ความจริงเจนมองว่าแพรวาก็แค่ข้างใครแค่ชอบแค่อยากวาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องสาวเราก็วาดรูปไอดอลต่างๆอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละซึ่งเราจะมาเริ่มหัวข้อสงสัยแรกกันเลยนั่นก็คือเริ่มมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยที่เราเนี่ยพยายามไปดูทีวีเว้ยเพราะว่ากลัวไม่ทันฉากแรกแต่ดีว่าเนี่ยมันคือฉากแรกสุดแล้วก็คือจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยโดนมัดกับเก้าอี้แล้วมีใส่สินพันเจนจำได้ปะใช่ซึ่งคนเนี้ยเจนสงสัยว่ามันคือใครนั่นสิมันเด็กผู้หญิงคนนี้คือใครซึ่งฉันน่ะเดาไว้ก็คือคนนี้คือแพรวาเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเส้นเรื่องคือแพรวาเป็นตัวเอกฉะนั้นตัวเปิดของเรื่องต้องเป็นแพรวาแต่แค่ว่าเด็กคนนี้ทำไมต้องถูกจับมามัดทำไมจะต้องมีใส่สินพันรอบหัวแค่นั้นเองที่อยากรู้โอเคแต่ของดิฉันก่อนที่จะวิเคราะห์เข้าไปในถึงของคุณเจนเอามาอีกตัวละครหนึ่งก็คือคนที่เดินเข้ามาแต่เหมือนจะเป็นเด็กและไม่ซูมหน้าอะไรเลยดิฉันเนี่ย
พยายามจ้องแล้วจ้องอีกแล้วมันแบบหายไปแวบหนึ่งอ่ะมันแค่วิเดียวแล้วมันก็หายไปเป็นแบบมืดอ่ะเจนเดาว่าเป็นเพศหญิงอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนที่นั่งบนเก้าอี้นะคือหมายถึงว่าเงาที่เดินมาที่ใส่รองเท้าแตะที่ใส่รองเท้าแตะแล้วหายแล้วเบลอแล้วมีเงาแล้วก็เบลอหน้าดิฉันน่าเดาเป็นเพศชายฉันเดาเป็นเพศหญิงเพราะอะไรรู้ป่ะผมมันยาวมึงผมมันยาวปะบ่าผู้ชายบ้านผมยาวปะบ่าและอ่อนแอไม่ได้ด้วยนะก็เลยแบบแต่แบบดิฉันน่าไม่แวเป็นผู้ชายแล้วพวกเราอ่ะดูแค่ครั้งเดียวมันก็เลยไม่รู้แต่แนวโน้มอ่ะดิฉันเดาเป็นผู้ชายแต่ไม่เกี่ยวกับชนะอยากเอาชนะเจนหรืออะไรนะแต่สุดท้ายใจจริงอ่ะดิฉันคิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะอะไรอันเนี้ยในศาสตร์ของการสลับร่างอ่ะมึงจะเพศชายมาเพื่อคือของกูเลยย้อนแย้งตัวเองเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนคือเจนกับพี่จีอ่ะคิดแค่ว่าแพรวาอาจจะโดนสลับวิญญาณตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ตั้งแต่ตอนเด็กโดนสลับวิญญาณเหมือนกับลองของภาคแรกหรือภาค2นี่แหละที่แบบว่าเขามีการทำขวัญกันเกิดขึ้นอ่ะคือสลับวิญญาณกันทีนี้เจนกับพี่จีก็เลยคิดว่าอาจจะกลับมาคงเดิมก็คือเกิดการสลับวิญญาณตั้งแต่เด็กก็คือเหมือนแบบว่าแพรวาโดนเล่นของตั้งแต่เด็กโดนทำของตั้งแต่เด็กแต่เอาจริงอันเจนเชื่อว่าคนที่นั่งเก้าอี้และทำผมถักเปียคนที่เห็นชัดที่สุดเป็นแพรวาแต่ดิฉันสลับกันคิดว่าเป็นเอย่าเพราะรู้สึกว่าณไม่รู้ว่าวิญญาณจะสลับกันหรือไม่นะแต่ณร่างนั้นน่ะก็รู้สึกว่ามันสวยเกินมากเกินหน้าเกินตาแต่ว่าไม่ได้ฉากนะในมุมมองที่แบบมองเขาดูสวยฉันก็เลยคิดว่าเป็นเอย่าคนที่นั่งบนเก้าอี้อันนี้ก็สลับกันอีกแล้วใช่แล้วคนที่เดินเข้ามาไม่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะก็จะมีอีกหลายตัวเลยที่กูอยู่ในโรงเรียนแล้วกูคิดว่าจะเป็นเพราะฉะนั้นจะไม่เอ่ยชื่อก่อนแต่ถ้าเป็นผู้หญิงฉันจะสลับแค่คนเดียวก็คือเป็นแพรวาให้แพรวาเป็นผู้หญิงที่เดินเข้ามานั้นหรือเปล่าเพราะถ้าแพรวาเป็นฉันว่าใช่เพราะว่าจะมีเหตุผลที่ซับซ้อนเพราะว่าทำไมแพรวาต้องข้างใครเอย่าขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่มันก็เลยแบบว่ามีหลายอีกมุมมองที่2คนเนี้ยต้องคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนนั่งเก้าอี้ต้องไม่เป็นแพรวาก็เอย่าและคนที่เดินเข้ามาไม่เป็นเอย่าก็เป็นแพรวาแต่เอย่าดูเป็นวินาทีที่มันจะเดินเข้ามาแบบอยู่ดีเอย่าไปมึงเดินเข้ามาว่าไม่ดูเขาเป็นลูกคุณหนูไงถ้าโตขึ้นกูขนาดนี้ก็เลยแบบมันจะดูเหตุผลแปลกๆหน่อยแต่ก็ถ้าหนังก็คือหนังมันซีรีส์คือซีรีส์อะไรก็เป็นไปได้เนาะแต่เจก็ยังเชื่อว่าคนที่นั่งเก้าอี้เป็นแพรวาโอเคเขารู้สึกว่าเป็นคนเรื่องโอเคค่ะทีนี้อีกข้อสงสัยหนึ่งก็คือว่าใครเป็นคนทำของใส่แพรวาทุกคนงงเราก็งงค่ะทุกคนก็คือแบบว่าเราจะเห็นแค่มือของอาจารย์ที่ทำของใส่และไม่มีอะไรให้กูอีกเลยใช่ซึ่งทีนี้เจนอะลิสต์ไว้2ชื่อก็คือเอย่ากับผิงเพราะเจนรู้สึกว่าเอย่าเป็นคู่กรณีแต่ก็คิดอีกในมุมมองหนึ่งก็คือว่าใครก่อนผิงคือใครเดี๋ยวคนนึงคือก็คือส้มฮอร์โมนมันจะได้แบบออกแล้วจ้าโอเคผิงก็คือส้มฮอร์โมนใช่ก็คือเพื่อนสนิทกับเอย่านั่นแหละก็คือใครนะผิงกับเอย่าไงผิงกับเอย่าและทีนี้ก็คือเอย่าคือรู้สึกว่าแบบว่ามันไปตบตีกับแพรวาแล้วอะตอนที่แพรวาเดินอยู่ข้างทางแล้วแบบว่าคินอะขับรถให้กับอะไรนะตัวเอย่านั่นแหละแล้วก็เจอกันข้างทางแล้วก็แบบว่าปาชาด่ากันแล้วว่ามึงอยู่กับแฟนกูทำไมก็ตบอะไรอย่างเงี้ยเจนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบจบแค่ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบก็คือเจนแค่รู้สึกว่าเอย่าเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกที่แบบว่าเห็นภาพอะที่ว่าเบฟอะไปที่ว่าแพรวาคอมเบฟใช่ไหมนั่นแหละแล้วเอย่าก็ยังไม่หาเรื่องนะพอไปเจอกันในห้องน้ำเอย่าก็เห็นว่าแต่งตัวเหมือนกูก็ยังไม่ปี๊ดยังไม่เดินไปตบตีนู่นนี่นั่นจนกระทั่งแพรวาเดินไปแบบว่าเอย่าเป็นอะไรเอย่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่คนอะแบบว่ามันขึ้นมาอยู่แล้วอะมึงไม่ควรไปยุ่งกับเขาแล้วเขาก็เลยแบบบทความอดทนก็เลยแบบปะชะดะไปแต่ก็แบบว่าไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้นจนกระทั่งมามีเรื่องแบบนี้ก็คือเรื่องที่แบบว่าและอันนี้เป็นสิ่งที่กูงงอีกก็คือใครได้กับเบฟใครได้กับเบฟซึ่งไม่ใช่แพรวาแน่นอนแต่เดี๋ยวตัดประเด็นนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาทอกันซึ่งประเด็นเนี้ยก็เลยคิดไว้2คนก็คืออาจจะเป็นผิงหรือไม่ก็เอย่าเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอะผิงมันอาจจะด้วยความที่แบบรักเพื่อนก็เลยทำของใส่แทนเพื่อนอันนี้ที่เจนคิดนะส่วนคนอื่นนะส่วนคนอื่นน่ะคิดปัจจัยส่งเสริมไม่ได้แต่ถ้าคิดอีกคนนึงก็อาจจะเป็นคินเพราะว่าตอนที่ไปจับตัวคินคือบุญคินคือบุญเวลาที่ไปโดนจับตัวแล้วแบบว่าโดนศอกฟันที่จมูกแล้วเลือดไหลนั่นแหละก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจจะแค่เพราะว่าจมูกฉันไหลฉันทำซิลิโคนมาอะไรอย่างงี้ซึ่งไปเจอทวิตเตอร์นึงค่ะมาเขาบอกว่า
ตอนแรกก็สงสาร เลย แพรวาแหละ แต่พอเห็นพ่ออะเลือดไหลอะกูไม่สงสารมึงแหละ คำว่าพ่อในที่นี้คือบุญนะพ่อบุญเลยประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบก็รักบุญเปรมเฮ้ยใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน อย่าอินเกินอะไรอย่าง คือ เงี้ย แต่ก่อนอื่นถ้าคือแบบผู้ชายคนนั้นที่บุญรับบทนะ คือ ไม่ใช่บุญนะมึงคือแบบมึงโหดมากที่มึงทำร้ายผู้หญิงด้วยของคือแค่มึงไปต่อยเขาก็ล้มแล้วคือมึงไม่ต้องเล่นของก็ได้ ซึ่งทวิตเตอร์นั้นที่ฉันเห็นนะฉันท่าตัวไหนรู้ป่ะคือแบบพี่บุญของเราเฮียบุญของเราอ่ะคือเลือดไหลแค่จมูกแต่แพรวาเรานี่ หน้า จ้ะ ตาบวม แมลงวันเกาะหน้าเลยจ้าฮัลโหลไม่มีใครสงสาร ใช่ แล้วจากพี่จีคิดว่าใครเป็นคนทำของใส่แพรวา ก็สำหรับฉันเนี่ยดิฉันเอาตัวละครทั้งหมดของที่คุณเจนคิดแต่ว่าผู้ชายเอาอีกคนนึงไปดิฉันคิดเอาแดนเข้าไปด้วย แต่ไม่มีเหตุผลซัพพอร์ตนะแต่ดิฉันรู้สึกว่ามันคนดีเกินไปเข้ามาเพื่อ ดีเกินที่จะเป็นคนดี แต่ งงปะ แต่อีกใจลึกๆรู้สึกว่าซีรีส์ทำมาแบบอาจจะให้แค่คนดียังไงอาจจะต้องโดนของนิดนึงเพื่อแบบว่าเพราะมึงอยู่ในแก๊งนั้นอาจแดนอาจจะไม่เกี่ยวแต่ก็ไม่อยากตัดแดนออกไป อย่าบอกว่าอยู่ในแก๊งนั้นต้องบอก แดน ว่า คือใครเดี๋ยวทุกคนงงอีกว่าแดนคือใครแดนคือมาร์คสิวัตรใช่โอเคก็แดนอะไรต่อนะพูดต่อ ไม่คือเจนจะบอกว่าแบบว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนอยู่ในแก๊งนี้แล้วโดนทำของไม่ใช่จ้ะทุกคนอยู่ในเรื่องราวของซีรีส์ฉะนั้นทุกคนต้องโดนหรือเปล่า เหมือนอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ดิฉันก็ยังไม่อยากตัดตัวแดนออกไปแต่แดนเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดที่ฉันคิดว่าจะทำของใส่แพรวา ใช่เพราะหล่อและน่ารักขอบคุณค่ะ โอเคงั้นคนที่จะเพิ่มไปนอกจากตัวละครที่คุณเจนพูดไปนั่นก็คืออีกคนนึงก็คือริริน อ๋อลิลิน แดนพูดไปแล้ว เอ้ยฉันลืมลิลินได้ไงวะ ลิลินตัดผมสั้นที่เดินคู่มากับแดนเลยค่ะคุณดีสองคนเนี้ย ใช่ หน้าพิรุษสุด เพราะ ถ้า อะไร ทุกคน รู้ไหม ย้อนกลับไป พูดเลย ถ้าทุกคนย้อนกลับไป ทุกคนจะเห็นว่าในฉากนึงได้นั่งอยู่บนไดของคณะแล้วอยู่แดนกับลินก็เดินเข้ามาแล้วนัดก็เดินไปคุยกับแดนแบบประมาณว่าความตกใจของเขาที่เล่นสุดขีดเลยนะว่าแบบเมื่อวานเป็นวันพระใหญ่ แล้วก็มีข่าวแบบคนเล่นของได้กลับเข้ามาเล่นหาตัวเองแล้วสภาพของนิลินกูรู้สึกว่าเขาตกใจเล็กแต่กูรู้สึกว่ากูสังเกตว่ามึงก็ตกใจอยู่ถึงแบบว่าถึงจะดูมีพิรุธ เหมือนหน้าเสียแต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ใช่แล้วก็รู้สึกว่าสมมติถ้ามึงไม่เล่นของหรือไม่เกี่ยวอะไรกันพวกเนี้ยหรือข่าวพวกเนี้ยไม่ได้สะทกสถานกับคุณนิรินคุณนิรินจะตกใจทำไมตกใจเพื่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เกี่ยวข้องเลยคุณมีพิรุธสุดอะไรเงี้ยในเนี้ยแดนยังไม่มีพิรุธเท่าเจนเห็นแดนมีพิรุธไหม ไม่แดนก็เฉย แดนแค่สังเกตเห็นนิรินเป็นไง ใช่ ว่าแบบแค่หน้ามืดใช่ แค่รู้สึกว่าหน้ามืดประมาณนั้น ใช่ก็เลยเพิ่มไปอีก2คนก็คือแดนกับนิรินแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงเพราะเจนเอาคุณบุญไปแล้วก็คือคุณคินฉันก็เลยเพิ่มคุณเปรมเลยคือคุณนัทแต่สุดท้ายนัทดิฉันไม่สงสัยเพราะว่านัทดูแบบไม่มีเหตุผลที่สุดและดูถึงจะเป็นผู้ชายที่ชั่วร้ายแต่ดูรู้สึกว่าแบบมันมาอาจจะมันต้องโดนเล่นงานเรื่องของนั่นแหละแต่ว่าไม่มีเหตุผลที่สุดที่จะเป็นตัวการหรือหัวหน้าใหญ่ที่จะเล่นของใส่แพรวาใช่งั้นก็อีกอย่างหนึ่งตัวอีกอย่างนึงก็คือคนที่ชื่อมุกที่เป็นตากล้องรู้สึกอันนี้ตัดไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ามุกไม่ได้เล่นของใส่แพรวาหรอกแต่ที่จะมาพูดตัวละครของไข่มุกเนี่ยไข่มุกที่ถือกล้องที่ชอบเป็นแฟนคลับของบุญเปรมหรือว่านัดคินนัดอะไรเนี่ยเขารู้สึกว่าณตอนที่นัดใช่ไหมนัดคินก็คือบุญขับรถพาเอย่าจะไปตบแพรวากูรู้สึกว่าน้องเด็กคนเนี้ยน้องเด็กจะเรียกว่าน้องไข่มุกเนี่ยเขาถือกล้องแล้วเพื่อถ่ายแหละฉันเห็นว่าเขาถือกล้องเลยแกเพราะถ้าเขาไม่ถ่ายเขาต้องวางกล้องลงแกเขาต้องถ่ายแล้วเขาไม่ห้ามมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเพราะสุดท้ายถ้ามึงโดนเล่นของคือมึงก็ไม่ได้ตบเขาแหละแต่มึงก็ไม่ได้ห้ามแล้วมึงก็อยู่ในเหตุการณ์เนี้ยคุณเจนคิดว่ายังไงไม่คือเจนแค่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ว่าห้ามไม่ได้ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเอย่าขึ้นรถไปกับเขาเรียกนะไปกับคินเพื่อที่จะไปตบแพรวาแต่เจนแค่รู้สึกว่าแพรวามันอาจจะเดินอยู่ข้างทางแล้วเหมือนแบบว่าคินขับรถผ่านแล้วไปเจอพอดีอะไรประมาณนี้แล้วเจนก็เลยรู้สึกว่าคือถ้าพี่จีคิดว่าขึ้นรถมาเพื่อที่จะไปตบแพรวากูคิดว่าไข่มุกคงไม่ขึ้นรถมาด้วยมันก็หลีกเลี่ยงหนูอันนี้คือข้อสันนิษฐานแรกคืออาจจะแค่ติดรถไปเพื่อไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่าเจอคู่กรณีพอดีก็เลยแบบหยุดจอดเลี้ยวมึงกูต้องเคลียร์แล้วก็ลงไปแล้วด้วยความที่แบบว่าไข่มุกติดรถเขามาแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงคือทำตัวไม่ถูกแล้วแบบกูมีกล้องอยู่ในมือก็เลยแบบว่าสั่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายแต่ก็ถ่ายแต่ก็ไม่ห้ามเขาไม่ลงแต่ก็
ห้ามไม่ได้เพราะว่าสังคมอะมึงเข้าใจปะกูอยู่ในดงเนี้ยถ้ากูห้ามก็คือกูโดนอะ 3 ต่อ 1ด้วยเนาะเพราะว่าผิงอยู่ ผิงก็อยู่ ส้มๆ ผิงก็ยืนมองเฉย ใช่โอเคค่ะ ๆก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละก็เป็นอย่างที่พี่จีว่าก็คือแบบว่าคือมันไม่สมควรแต่เจนก็เข้าใจเขาว่ามันอาจจะเป็นสถานการณ์บังคับ ใช่ แต่ถ้าสมมติว่ากูเป็นแพรวากูเป็นคนที่โดนกูก็จะรู้สึกว่าไม่มึงคือคนที่ไม่ช่วยกูในวันนั้น ในวันที่กูเจ็บปวดที่สุดอะไรประมาณเนี้ยโอเค นั่นแหละมาเราจะเริ่มข้อสงสัยต่อไปกันเลยเพราะว่าท็อปปิกที่แล้วเราจบไปแล้วนะท็อปปิกต่อไปก็คือว่าแม่ทำไมต้องนิ่งขนาดนั้น ใช่ เห็นลูกโดนของ แต่นิ่งมากคือ แต่นิ่งมาก ได้อีกอะ ใช่ คุณนึก เจ ว่าอี น ก ก็เลยสันนิษฐานไว้ว่าหนึ่ง สายตาเขา เจนสันนิษฐานไว้2 ข้ออก็คือ 1. แม่เป็นคนมีวิชา แล้วรู้ว่าลูกโดนของมาแม่ก็เลยคิดว่าเหมือนแบบเหมือนแบบคือเขาเรียกอะไรวะด้วยศาสตร์เนี้ยเขาบอกว่าจะต้องให้ของเข้าตัวให้หมดก่อนแล้วมันถึงจะถอนออกได้ หรือเปล่าด้วยศาสตร์นี้คือ แล้ว เจนสันนิษฐาน เจ ด้วย น ไม่ใช่อ่านห สั นั น ง นิษ สือ ฐาน มา เจนสันนิษฐานไม่ได้อ่านไม่ได้ศึกษาแค่คิดเอา แล้วทีนี้ก็คือว่า ไม่ได้มีหนังสือตำราเด้อ แม่เขาเรียกอะไรวะด้วยความที่ว่าแม่เป็นคนที่มีวิชาแม่ก็เลยอาจจะนิ่งเพราะว่าเคยเจอเรื่องราวแบบนี้มาเยอะมากหรือไม่ อยู่ในวงการเนี้ยแล้วรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยนิ่ง ใช่ ดูเฉย หรือไม่อันที่ 2คือแม่ดูอนาคตรู้ว่าลูกจะต้องเจออะไรแบบนี้ก็เลยเตรียมวิธีการรับมือไว้แล้ว เดือน 13 ลูก เพราะ ต้องเจ ถ้า อ ทุกคนสังเกตฉากนี้ดีๆจะเห็นว่า แม่เดินช้า จะเห็นว่าบนหัวของแพรวามีทูบมีดอกบัวมีทุกอย่างพร้อม ซึ่งคิดว่าณเวลานั้น2 ทุ่มแม่มึงจะมีอะไรพร้อมขนาดไหนเข้าใจปะถ้าคือ แต่เรื่อง คือมัน เรื่องอะไร ไม่มีย้อนอะ เรื่องทูบเรื่องอะไรอ่ะกูรู้สึกว่าเรื่องทูบเรื่องโต๊ะหมู่บูชาอะไรที่เขาตั้งอ่ะกูรู้สึกว่าแม่อะ มันน่ากลัวไป มีทุกบ้านแต่แม่อะตั้งโต๊ะหมู่บูชาน่ากลัวไปน่ากลัวแบบว่ามันไม่ใช่บูชาพระธรรมดาที่มีพระมีดอกไม้2 อันมีเทียนอะไรเงี้ยมันมากกว่านั้นนะเหมือนมีเทพ แต่ที่เจนจะให้สังเกตอะ ปีศาจ คือว่า อะไรอยู่ในนั้น ฉากที่แพรวานอนอย่างเงี้ยแล้วแบบดิ้นรนวายอะไร แม่ ประ ก็ มาณเนี้ ยังนิ่งอยู่ อยู่ถ้าดูบนหัวจะมีทูบ นั่นแล้วทูบดอกเดียวแล้วปักอยู่ ปักอยู่ ใช่ แต่ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันพอมันไม่ได้แบบ เราไม่ได้ดูแบบรีรันอะ ใช่ ก็เลย แต่เจนสังเกตแบบนั้นแล้วก็มีดอกบัวมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะ คือ ว่า เหมือน ถ้าดู แม่ ผิดอะ เตรียมการมาเหมือนแม่รู้ว่าแบบว่าลูกกูต้องโดนอ่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่เจนคิดว่ามันแปลกนะ แต่แม่ก็ดูนิ่งแล้วพี่จีคิดว่าไงจากพฤติกรรมแม่ที่นิ่งเกินไป พฤติกรรมที่แม่นิ่งเกินไป ดิฉันรู้สึกว่า คือถ้าแม่ไม่ใช่ตัวต้นเหตุของต้นเรื่องนู่นเลยอะที่ตัดมาแบบฉับที่แบบมีเด็กคนนึงที่นั่งพันสายสิญจน์อันนู้นย้อนกลับไปที่แม่ไม่ได้เป็นตัวต้นเรื่องนั้นอะแม่ก็คิดเหมือนเจนก็คือเป็นหมอดู ที่รู้ว่าอนาคตมาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น วันที่13 เดือน 13อะไรเงี้ยเวลาตกฟากเท่านี้ลูกคุณจะเกิดอะไรเพราะดวงชะตาที่เกิดมาอะไรเงี้ย แต่แบบแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ว่าต้องนิ่งแค่นั้นแหละเพราะพอรู้ดวงชะตามีแค่นั้นนะกับอีก2เคยดูเหตุการณ์ก็อย่างที่เจนพูดเคยดูเหตุการณ์กับ3ก็คือเขาเนี่ยแหละคือตัวต้นเหตุให้รู้ว่าคือเขาก็กำหนดและรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้เขาก็เลยนิ่งขนาดเนี้ยก็คือเขาเป็นต้นเหตุทั้งหมดเขารู้อยู่แล้ว หรือตระกูลเขาเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้เขาก็เลยไม่ได้ต้องตกใจอะไร อาจจะไม่ได้ ทั้ง คือแบบ ตระ ว่า กูลเลยนะใช่คำว่าตระกูล คือเหมือนแบบว่าทั้งตระกูลอยู่ในวงการนี้ก็เลยแบบว่าเฉยๆแบบลูก ไม่ได้อะไร กูต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ซึมซับวิชาอะไรอย่างเงี้ยหรอ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วสุดท้ายก็คือแม่สอนวิชาลูกจบ หรือเปล่า บลิงก์ นะ แก แล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่ารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะมีความแบบชอบตัดชอบตัด จนฉาก ไม่ให้เราดูฉากบางฉาก ตัดให้เราสงสัยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งฉากหนึ่งที่เรารู้สึกสงสัยจริงๆมันมีสงสัยอยู่2 ฉากฉากแรกก็คือฉากที่เหมือนแพรวาเดินไปหาพี่จัสตินหรือว่าเอมตามใจตัวนั่นเองแล้วก็บอกว่าแบบคือเหมือนแบบว่าหนูขอไปงานวันเกิดเอย่าด้วยได้ไหมอะไรประมาณนี้แล้วคืองงว่าทำไมต้องตัดทำไมถึงไม่ให้ได้ยินคำพูดที่ว่าขอไป หรือว่าบทมันมีให้มาแค่นี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า มันประหยัด กำลัง เวลา ไม่หรือว่ากำลังคิดว่าในบทพูดนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ใช่ ซึ่งสิ่งเนี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า หรือว่าแพรวาเล่นของตั้งแต่แรกเลยแบบว่าให้พี่จัสตินแบบเชื่อฟังคำพูดตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้ แต่ก็แค่คิดว่าทำไมต้องตัด แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ตัดก็คือฉากที่เบฟได้กับใครสักคนหนึ่งคือมันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนแบบว่าเบฟคุยอยู่กับพี่นัทที่บอกว่า ใช่ มึง พี่นัท แพรวา พี่เปรมอะ มึงให้คะแนนแพรวาเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย ใช่ แล้วพี่นัทก็บอกว่า เอาวันขึ้น ก็เด็ดอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดชึบไปอีกวันหนึ่งเลย แต่ว่าก่อนที่จะมาอีกเช้าวันหนึ่งคือมันมีกรณีอยู่ก็คือว่าเบฟหันไปมองผู้หญิงคนแรก
หันไปมองผิง ผิง แล้วมาจบที่ ผิง แพร ส้ วาม ๆ แล้วมาจบที่แพรวา ใช่ ทีนี้ก็เลยถามนัดว่าเอาใครดีเลยประมาณเนี้ยแล้วก็ตัดไปเลย ซึ่งสิ่งที่เจนคิดก็คือซีรีส์อ่ะมันนำเสนอเกินไปว่าให้เบฟได้กับผิง แต่ในความรู้สึกของเจนอ่ะ หรือให้ได้กับแพรวามันนำเสนอให้แค่2คนนี้แต่ในความรู้สึกมันมีบุคคลที่3อยู่อีกบุคคลหนึ่งถ้าทุกคนสังเกตก็คือมันไม่ได้คืออันนี้คือแค่ความรู้สึกของเจนนะแต่ว่าความรู้สึกของเจอ่ะคืออาจจะแบบว่านำเสนอให้ได้รู้สึกกับแพรวาแต่เจนอ่ะไม่เคยคิดถึงกับแพรวาเลยไม่เจนไม่ใช่แค่คนเดียวเจนอ่ะแค่รู้สึกว่าซีรีส์อ่ะมันนำเสนอว่าจะได้กับพิงเพราะว่าพิงอ่ะคือมันเชิญอะไรนะเชิญชวนแต่ที่เจนสเกตคนหนึ่งก็คือลิลินเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านหลังนั้นอ่ะมีคนขึ้นไปนอนชั้น2แค่2คนนั่นก็คือผิงกับลิลินเพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เอย่าบอกว่าเบฟเดี๋ยวเขาพาลิลินไปก่อนนะเพราะว่าลิลินไม่ไหวแล้วแล้วก็แดนก็อยู่ด้วยนั่นแหละซึ่งตอนนั้นแดนก็อยู่ด้วยแต่เจนแค่รู้สึกว่าเบฟอาจจะได้กับลิลินเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ1ฉากตอนเช้าที่มันตัดมาที่มันที่เบฟนั่งเล่นกับหมาอยู่อะตรงปากมันอะมีรอยแดงซึ่งเหมือนโดนต่อยโดนตบหรือโดนอะไรมาซึ่งเจนรู้สึกว่าถ้าเบฟได้กับผิงอะผิงอาจจะไม่มีการตบไม่มีการตีหรือไม่มีการทำร้ายกันเพราะว่ากูสมยอมประมาณนี้แต่ถ้าเป็นลิลินถ้าเป็นคนเดียวมึงแบบคือเมาไม่ได้ตื่นมาแบบเฮ้ยกูมีอะไรกับคนนี้อ่ะก็เลยแบบว่าใช่เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เลยแบบต่อยไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต่อยไปนู่นนี่นั่นก็เลยรู้สึกว่าอีกคนนึงก็คือลินแต่เจนไม่คิดว่าเป็นแพรวาเพราะแพรวาแบบตื่นมาอยู่ในห้องตัวเองแต่แพรวาที่ฉันพูดที่เราพูดที่เราก็คือฉันคนเดียวที่ฉันพูดแบบให้แพรวาเป็นคนว่าแบบซีรีส์เป็นคนนำเสนออาจจะเป็นแพรวากับพิงเพราะที่จริงแล้วรู้สึกว่าภาพมันถ่ายว่าให้คนดูมองแบบนั้นแต่อีกวินาทีหนึ่งตอนเช้าที่ตัดมาก็จะทำให้รู้ว่าไม่ใช่แพรวาหรอกเพราะแพรวายังคุยโทรศัพท์กับแม่อย่างไม่โกรธอย่างไม่ยิ้มแสะอย่างไม่เสียใจกูก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าไม่ใช่เธออะไรอย่างเงี้ยแต่อีกอย่างหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งการต่อยเธอลืมคิดไปอีกคนนึงก็คือคนที่ชื่อแดนกูรู้สึกว่าถ้าสมมติได้กับลิลินจริงๆคนต่อยอาจจะไม่ใช่ลิลินแต่อาจจะเป็นแดนเพราะกูรู้สึกว่า2คนเหมือนจะเป็นแฟนกันแล้วก็ถ้าเราดูฉากถัดไปเรื่อยแดนได้หายไปจากจักรวาลมาเวลแดนได้หายไปจากจักรวาลลองของเลยหลังจากที่ตื่นเช้าแล้วนู่นนี่นั่นดิฉันเพิ่งคิดได้เมื่อตอนตื่นมาแล้วแสดงว่าแดนมันอาจจะเหมือนแบบว่าไปเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็แบบว่าก็เลยงอนลิลินอะไรอย่างเงี้ยหรอแต่ว่าความจริงมันควรจะอยู่ข้างลิลินปะวะใช่แต่ก็นั่นแหละอาจจะน้อยใจเท่าที่กูเคยดูรายการแบบว่าชายหญิงคุยกันเรื่องปัญหาแบบว่าถ้ามีคนที่3มาชอบผู้หญิงคนนึงแต่เป็นชายหญิงอะไรเงี้ยเขาจะต่อยใครเขาจะต่อยไอ้นั่นก่อนก็ถูกแล้วคือถ้ามี2เหตุผลที่ไอ้ปากหาเหตุผลของปากของเบฟที่โดนก่อนนะก็ไม่ลิลินก็อีกคนนึงคือแดนแล้วก็พิงต่อยนี่สมมุติถ้าได้กับพิงแล้วพิงต่อยเพื่อรู้สึกมึงสมยอมมากอะไรเงี้ยดูไม่มีเหตุผลที่สุดท้ายลองของแม่งเฉลยว่าไงรู้ป่ะสะดุดปากชนขอบประตูจบไม่มีอะไรกูคิดคือจบไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ไม่เราคิดไว้ก่อนเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเบาะแสได้หมดนะคะทุกคนเราต้องคิดไว้อย่างนี้แล้วก็มีอะไรใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดเลยก็คือแบบว่าเป็นเรื่องที่เจนโมโหมากเจนรู้สึกว่าเอย่าสวยและแบบว่าเอย่าสามารถหาแฟนได้ดีกว่าเบฟมากแล้วที่งงที่สุดคือทุกคนคืองงมากว่าแบบว่าเบฟคือมันเป็นคลิปหลุดของเบฟใช่ไหมที่เบฟไปมีอะไรกับคนอื่นทุกคนควรจะโจมตีเบฟเว้ยเพราะว่าเบฟมีแฟนคือเอย่าแต่ว่าคนมีแฟนแล้วใช่แต่ทำไมคนในมหาลัยถึงด่าแต่แพรวาว่าโจมตีแรก3แต่ก็นั่นแหละแต่กูแค่รู้สึกว่าถ้าผู้หญิงทอดสะพานแล้วผู้ชายไม่เล่นด้วยมันก็ไม่ใช่แต่มึงควรด่าผู้ชายบ้างไม่มีใครด่าผู้ชายเลยแล้วอย่างหนึ่งคือครูพัดไม่ฟังเลยคือสงสารมากสงสารแพรวาสุดตั้งแต่แบบว่าแพรวาเดินเข้าไปหาครูพัดแล้วก็คือแบบก็ไม่ฟังเหตุผลใดๆคือแบบมึงอย่างกับเป็นเมียอีกคนนึงของแบบว่าของเบฟแบบว่าเหมือนมึงได้กับเบฟหรอถึงไม่ฟังเหตุผลของเด็กว่าเด็กพูดอะไรแล้วก็ไม่หาเหตุผลแล้วก็รักศักดิ์ศรีในชมรมอย่างเดียวอะไรแต่ถ้ากูเป็นเอย่านะกูเลิกเลยกูเลิกตั้งแต่กูเห็นคลิปแล้วเลิกมหาลัยเนี่ยไม่ใช่กูเลิกเป็นแฟนกับอีเบฟนี่แหละเพราะอะไรรู้ปะกูสวยกูหาคนได้ดีกว่ามึงอะไรประมาณเนี้ยและที่จริงกูว่าคนที่ชื่อเอย่ากูว่าเขาก็น่าจะมองออกแหละว่าคือมันเหตุการณ์เนี้ยไม่มีเกี่ยวกับคลิปเนี้ยนะมึงก็น่าจะมองออกแหละเพราะดูจากแฟนใช่ตั้งแต่ตอนเต้นในงานวันเกิดคือวันเกิดแฟนมึงมึงควรจะอยู่กับแฟนเทคแคร์แฟนมึงไปเต้นกับผู้หญิงคนนึงคนก่อนหน้าชื่ออะไรไม่รู้แล้วก็เต้นกับพิงอีกใช่แล้วก็ใช่แล้วกูก็เลยรู้สึกว่า
ถ้าเขารักกันอ่ะกูไม่แน่ใจว่าเอย่าที่อยู่กับอันเนี้ยเพราะว่าเป็นกระแสที่อยู่กับเบฟอ่ะมันสร้างกระแสเพื่อรักศักดิ์ศรีหรือว่ามันเป็นเพราะความรักเพราะดูจากสายตามันอ่ะรักเหรอวะคือกูรู้สึกว่าในสายตาของกูที่มองเข้าไปในซีรีส์อ่ะกูรู้สึกมันไม่ได้สื่อสารว่ามันจะรักมันดูเป็นผลประโยชน์มันดูแบบว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าหรือว่าเขารักแต่ว่าการแสดงความรักของตัวละครของเอย่าเนี้ยก็คืออยู่ในคำว่าศักดิ์ศรีที่กูก็ไม่อยากจะมีข่าวว่ากูได้เลิกกับคนเนี้ยก็ได้เลิกกับเบฟเพราะมีบุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกข้อสงสัยหนึ่งเราไปเจอคอมเมนต์นึงมาซึ่งเราอ่ะคิดไม่ถึงเพราะว่าในมุมมองของคอมเมนต์นี้แต่ฟังคอมเมนต์ก่อนก็คือแม่อาจจะเป็นคนที่จ้างหมอผีอ่ะมาแบบหมอทำศัลยศาสตร์เนี่ยมาทำร้ายลูกตัวเองแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่กูคิดว่าเขาไม่จ้างหรอกกูว่าเขาทำได้ดูจากห้องที่เจนเคยพูดว่ามีทูบมีอะไรอ่ะคือถ้าเขาจะทำลูกตัวเองเขาทำได้ไม่ต้องจ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีอะไรนะที่เราพูดในบรรทัดฐานของความเป็นแม่ใช่มันไม่ควรเขาที่คิดไม่ถึงเพราะว่าในบรรทัดฐานของความเป็นแม่ยกเว้นว่าลูกคนเนี้ยไม่ใช่ลูกมันจริงแต่เราจะพูดในลูกมันจริงก่อนนะจะไม่ทำลายลูกตัวเองอันนี้ก่อนก็เลยคิดไม่ถึงแต่ถ้าไม่ใช่ลูกตัวเองก็จะอีกเรื่องนึงนะแต่ละอันนี้ก็พูดได้ว่าความสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็ไม่น่าจะทำลูกตัวเองเป้าอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่เจ๊แค่รู้สึกว่าฉากสุดท้ายอ่ะแม่ไม่น่าทำของใส่เพราะว่าด้วยความที่ว่าการที่แม่เอามือปิดตาลูกอ่ะคือเขาบอกว่าการที่เหมือนแบบประมาณคือมันเป็นความเชื่อนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความเชื่อที่ถูกหรือเปล่าเขาบอกว่าการที่ตายแล้วลืมตาแสดงว่าคุณไปแบบไม่มีความสุขแม่ก็เลยเอามือปิดตาให้ลูกซึ่งสิ่งเนี้ยมันก็สื่อให้แล้วว่าแม่ไม่ได้ทำของใส่ลูกเพราะถ้าเหมือนแบบว่าถ้าทำของใส่ลูกอ่ะคือไม่ว่าลูกจะตายแบบลืมตาหรือหลับตาหรืออะไรก็ไม่สนหรอกก็ไม่สนแต่แม่ยังแบบยังเอามือปิดตาให้ลูกคือเหมือนแบบว่าเฮ้ยลูกกูจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะลูกก็ยังลืมตาขึ้นมาแสดงว่าแม่ทำสำเร็จแม่ถอดของให้ลูกสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีอีกข้อสงสัยหนึ่งอันนี้เพิ่งผุดมาไม่ได้เขียนอยู่ในนี้ก็คือตอนนี้เรากำลังคิดวิธีอยู่ที่แม่ทำให้ลูกฟื้นขึ้นมามีอยู่2วิธีก็คือไม่ใช้เทพ3ตาหรือว่าเราจะพูดเป็นเทพ3ตาหรือเขาจะไม่ใช้เทพอะไรก็ได้นะแล้วแต่เขาโดเรมอนก็ได้นะเทพ3ตาที่ลงไปประทับสู่ร่างของไอ้ย่าก็ใช้วิญญาณเขาสลับกับลูกเขาแต่แบบมึงเข้าใจปะไอ้ตะกะแม่ใช่แต่ตะกะให้แม่มาสลับวิญญาณลูกเอย่าแม่ต้องไปเต้นแอโรบิกนะมึงเข้าใจปะมึงคือสุดท้ายอะถ้าแม่เป็นเอย่าสุดท้ายแม่ทำของใส่ทุกคนแล้วทุกคนพังพินาศหมดอะแล้วมึงต้องแล้วสุดท้ายแต่เอย่าเป็นสตาร์ไงไม่ใช่แล้วสุดท้ายไม่เขาสามารถทำของให้ทุกคนตายได้หมดแล้วเขาสามารถเป็นเซนเตอร์ได้แล้วมึงเข้าใจป่ะแม่มันอย่างเงี้ยเหรอได้เหรอกูก็เลยขำไงมึงข้อ2ไม่ได้สุดแต่ถ้าใช้เทพ3ตาแล้ววิญญาณของเด็กคนนั้นยังเด็กของที่เขาชื่อแพรวางอยู่อะอันนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์เป็นได้สุดเพราะว่านี่คิดได้ไม่แน่นะว่าไงถ้าแม่ได้ไม่แต่ก็คิดแบบแต่ถ้าคิดแบบเจ๊ว่าแบบว่าแม่สลับวิญญาณกับลูกอะแล้วแม่ไปไม่ถ้าคิดอะก็คือแบบเฮ้ยมันได้อยู่นะเพราะว่า1ถ้าพี่เจดูอินเนอร์แม่ไม่ถ้าพี่จีดูอินเนอร์แม่ดีๆอะแล้วอินเนอร์ของแม่จะเหมือนกับอินเนอร์ของแพรวานใน EP 2เลยที่ดูในตัวอย่างที่ดูนิ่งดูสงบแบบว่ามีอะไรที่ในเสือมีอะไรอะบอกเราได้นะเราพร้อมช่วยแบบดูนิ่งดูสงบแต่เอาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นสลับวิญญาณแม่แล้วแม่ต้องไปเต้นแต่กูขำว่าถ้าแม่สลับวิญญาณแล้วแม่สุดท้ายต้องไปแบบอย่างนี้จริงๆอ่ะคือสุดท้ายอ่ะกูว่าเขาต้องเล่นของใส่ให้ทุกคนแบบพังพินาศหมดแล้วเขาก็ต้องไปเต้นแหละแกเขาจะแม่จะทำยังไงวะกูแค่รู้สึกว่าแม่นิ่งเกินไปใช่กับอีกอย่างนึงเหตุผลที่คุณเจนพูดอ่ะเทพอันนั้นเขาก็ทำได้เทพ3ตาปีศาจบางอย่างอ่ะเขาสามารถทำให้นิ่งขนาดนั้นได้เพราะสายตามันจะจดจ่อความแค้นหรืออะไรเงี้ยบวกกับในใจของแพรวากูก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ใจดีเหมือนเดิมแล้วมั้งกูก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันสามารถทำให้แบบคำพูดอะกลายเป็นอันนั้นได้อันนั้นนะทั้งวิญญาณที่มึงบอกคิดว่าจะสลับกับแม่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงกับของกูก็คิดเหมือนกันแล้วก็อีกข้อสงสัยหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของว่าฉากที่แพรวาโดนพาไปข่มขืนนะตรงปอเต็งตึงอะแต่ฉากเดียวจริงๆมันก็ดูตกใจอยู่นะตรงที่แบบว่าพอเอย่าตบแพรวาเสร็จอะมึงแล้วปอเต็งตึงก็มาแบบเฮ้ยมาเร็วจังวะ3-2มึงมาเลยใช่มาเร็วไปป้ามาเร็วเหมือนกดบัตรคิวมาแบบว่าพอรถเอย่าออกไปจากเฟซปุ๊บอีปอเต็กตึงมาทันทีเลยแล้วกูนึกว่าอีปอเต็กตึงเป็นคนดีไม่จ้ะพาอะไรนะพาแพรวาไปข่มขืนกูนึกว่าพาไปหาหมออีแพรวาก็ตื่นมาคนลุมกูอีดอกมึงจะข่มขืนกูอะไรประมาณเนี้ยแต่ฉากเนี้ยมันมีความฮาอยู่มึงตรงที่ว่า
ผู้ชายมันจะข่มขืนใช่ป่ะแล้วแพรวาก็ ของเข้า โดดของเข้า ใช่ดิน พอเข้าแต่ว่าเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยทุกคนหนีไปหมดเลย ของเข้าอ่ะตอนขอเสริมของคุณเจนเวลาแบบรูปเพรวาของเข้าอ่ะกูรู้สึกว่าเหมือนมนต์กฤษณการีที่เหมือนบุพเพสันนิวาสแล้วก็แบบโอ้โหแม่เจ้าอะไรอย่าง นั่นแห เงี้ ละ ย แต่ที่ฮาคือเลยรู้ว่าทุกคนนี่คือวิธีการเอาตัวรอดทุกคน สมมติว่ามีคนจะมาข่มขืนแล้วก็มึงกูโดนของมึงกูโดนของมึงช่วยด้วยแล้วทุกคนก็จะหนีมึงไปใช่ทุกคนก็จะหนีมึงไปแต่ถ้าเขาเป็นคนบ้าหรือคนเมาอันนี้ก็ไม่แนะนำแต่ความจริงเราทุกคนก็ไม่ควรอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่นี่อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่กูคิดขึ้นมาขำๆนะซึ่งฉากเนี้ยมันมีความไอ้นี่อยู่ความสงสัยอยู่คือสถานที่ที่เอย่าโดนพาไปทำโดนพาไปข่มขืนอ่ะคือแค่รู้สึกนะแค่รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่เดียวกับที่เด็กคนนั้นอะโดนจับมาขังที่เด็กคนนั้นมาจากครั้งแรกเลยอะใช่รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่เดียวกันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเอย่ามันโดนของเพราะว่ามันกลับไปอยู่ในจุดที่เดิมที่มันเคยเล่นของตั้งแต่แรกแล้วของก็เลยกลับมาแบบวนแล้วของก็เลยกลับมาเข้าสู่ตัวแพรวาอีกรอบนึงแต่แค่รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าเหมือนมันตัดภาพมาที่อาจารย์กำลังทำของก็คือแบบเฮ้ยหรือว่ามันเป็นของณปัจจุบันหรือว่ามันกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเดิมก็เลยโดนเวรกรรมกลับคืนมาพี่เจคิดว่าไงดิฉันน่ะมองเป็น2อย่างเป็นของเจนแต่จะพูดเหตุผลที่เจนพูดเสริมเข้าไปอีกนิดนึงกับแต่จะพูดเหตุผล2ก่อนก็คือว่ามองว่าอาจจะเป็นโลเคชันก็คือขี้เกียจถ่ายโลเคชันก็เอาโลเคชันนี้แหละที่คล้ายๆกันแล้วก็คือถ่ายคือไม่ได้มองว่าแบบเป็นเวรกรรมอะไรเงี้ยถ้าไม่มองเรื่องเวรกรรมแต่ถ้ามองเป็นเวรกรรมก็มองว่ามันอาจจะกลับมาแล้วก็เหมือนที่เจนพูดแต่เรื่องอาจารย์ไม่เกี่ยวแต่หมายถึงเวรกรรมก็คือแบบอายุเท่านี้มึงก็ต้องโดนอย่างนี้แหละเพราะตอนเด็กก็เราเชื่อว่าพ่อแม่มึงทำกับมึงมาเป็นแบบนั้นแล้วอายุเท่านี้ก็เลยโดนกลับมาแบบนี้ไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งอาจจะไม่ใช่อาจารย์คนนี้อาจารย์คนอื่นที่ทำใส่มึงแต่มึงต้องโดนทำอยู่ดีอะไรเงี้ยเวรกรรมที่กูรู้สึกว่าคิดอย่างนั้นแล้วก็เลยกลับมาสถานที่เดิมมันดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าไม่รู้นะแบบนับหนึ่งใหม่ในอายุ24แบบว่ามึงต้องโดนของนี่แหละเพราะมึงตั้งแต่แบบอายุ6 ขวบสมมตินะ6 ขวบ7 ขวบมึงได้แบบสลับวิญญาณเทพอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะถ้าเอลี่เป็นเด็กของคนนั้นอะคนใดคนหนึ่งที่เราเคยตั้งสันนิษฐานตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อสงสัยหนึ่งก็คือรู้สึกว่าแพรวาชอบทำตัวประหลาดแบบว่าเห็นปะในห้องอะตอนที่ว่ามันทำผมตุ๊กตาผมตุ๊กตานั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าทำไมวะมันคืออะไรวะแต่ที่เจนรู้สึกอะเจนแค่รู้สึกว่าที่เขาทำหัวตุ๊กตาเพราะว่าเขาชอบทรงผมที่เอย่าทำแต่มึงดูสายตาเขาสิก็ใช่แต่คือหมายถึงว่าอันนี้คือแค่ความรู้สึกของเจนไงความรู้สึกของเจนแค่รู้สึกว่าเขาอาจจะทำแบบวิกผมเพื่อใส่ให้มันเหมือนกับที่เอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมือนแบบว่าชอบข้างใครถึงขั้นนั้นนะถึงขั้นแบบทำของตามแฟนคลับอะไรประมาณนี้เจนคิดแค่นั้นแต่ที่แต่อันเนี้ยไอ้ข้อสงสัยเนี้ยที่คิดขึ้นมามันเกิดจากดิฉันนะแล้วก็เลยให้คุณเจนคนพูดมันมีความคิดเนี้ยที่เป็นข้อสงสัยเพราะว่ากูรู้สึกว่าถ้ามึงเป็นแค่แฟนคลับแล้วมึงเป็นแค่คนข้างใครกูรู้สึกว่าสายตามันไม่ใช่สายตาของแฟนคลับอะแต่มันก็ไม่ใช่สายตาจะชั่วร้ายไปแบบสุดขอบแดนสยามนะแต่ก็คือแบบแต่มันไม่ใช่สายตาที่ดีนักเท่าที่กูเห็นก็เลยแบบเป็นข้อสงสัยว่าทำตุ๊กตาทำไมหรือว่าจะเป็นแค่โทนเหมือนที่เจนพูดว่ามันก็ทำให้น่ากลัวอย่างนั้นแหละแต่ก็อาจจะเป็นแค่แฟนคลับเหมือนคุณเจนพูดนะเฮ้ยหรือว่าความจริงแล้วว่าแพรวากับเอย่าสลับวิญญาณกันตั้งแต่ตอนเด็กใช่ไหมแล้วพอโตขึ้นอ่ะเหมือนว่าคนที่อยู่ในร่างของแพรวาที่เป็นเอย่าจริงๆอ่ะจะรู้ว่าไอเนี่ยคือร่างของกูเลยอยากทำตัวเองอ่ะให้เหมือนตัวกูในตอนนั้นอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าคิดอันเนี้ยคือเพิ่งตกตะกอนเมื่อกี้นะตกตะกอนเมื่อกี้เลยว่าแบบเฮ้ยหรือว่าแบบอยากกลับไปเป็นตัวเองหรือเปล่าแต่ไม่สามารถบอกใครได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองอ่ะเป็นอะไรแต่ก็แค่แบบคือชอบอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะอยากกลับไปเป็นตัวเองเว้ยแต่แค่รู้สึกข้างในลึกๆว่าแบบชอบร่างเนี้ยชอบคนแบบเนี้ยชอบเสื้อทรงแบบเนี้ยอยากได้ทุกอย่างที่เป็นของคนเนี้ยอะไรเงี้ยหรือไม่จริงอาจจะชอบเบฟด้วยก็ได้แต่ว่าแบบไม่สามารถแสดงออกเบฟว่ากูตัดทิ้งมากเลยกูรู้สึกว่าสายตาตอนคว่ำลงไปอ่ะเหมือนจะชอบนะแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นแค่สายตาตกใจไม่ได้สายตาตกหลุมรักแต่อันนี้ของกูตัดทิ้งนะแต่ของมึงถ้าเจนคิดว่ารักอ่ะก็ได้ยังได้อยู่เพราะมันเป็นแค่สันนิษฐานเนี่ยใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องเนี้ย
มันจะโฟกัสให้เราเห็นแค่ตัวละครแค่บางตัว บางตัวแบบเด่น ใช่ เด่นทุกตัว อย่างเช่นในเขาเลยนะอย่างเช่นในตอน EP แรกอะแต่มันก็เป็นแค่ EP 1อะมึงมันจะให้เห็นทุกคนก็ไม่ได้หรอกแต่แค่รู้สึกว่าเขาจะให้เราโฟกัสแค่เอย่าเบฟแพรวา พิงค์อะไรเงี้ย ผิง แบบ แดนลิลลินอะไรเงี้ยซึ่งเราลืมใครบางคน ลิล ไป ลิ ห น รือเปล่า ใช่ เราลืมใครบางคนไปหรือเปล่า ในขณะที่เอย่ากับแพรวากำลังตบตีกันอะใครบางคนเสียยิ้มอยู่หลังกล้องหรือเปล่าใครบางคนกำลังยิ้มเย้าว่าพวกมึงตบตีกันสำเร็จแล้วตามแผนกูหรือเปล่าซึ่งเขาอาจจะมาเฉลยตอนจบก็ได้ว่าเนี่ยตอนที่แพรวากับเอย่าตบกันอะลิลลินอาจจะยิ้มมุมปากแล้วว่ามึงเสร็จกูแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาใจ หรือพี่จัดตินอะไรเงี้ย หรือพี่จัดตินหรือว่าหลงเก่งกล้าอะไรนะ พี่มินก้าวหน้าพี่มิน หรือพี่มินกำลัง ก้าวหน้ารับบทเป็นมินที่แบบที่อยู่กับพี่จัดตินอ่ะนั่นน่ะคนข้างๆอ่ะ นั่นแหละ หรือว่าพี่มินหรือเปล่าที่เป็นผู้ชายคนนั้น นั่นแหละเราก็เลยคิด แดง แล้วก็ หรือเปล่า ฉากที่เหมือนแบบว่าที่เป็นอินจันอะตอนที่พี่คินบอกตอนที่พี่คินหนึ่งน้องคินตอนที่น้องคินบอกว่าเฮ้ยกูนึกว่าอินจันตอนที่เขาตบตีกำลังผลักลงอะไรเงี้ยบุญเปรมอาจจะแบบยิ้มย้อยอยู่ก็ได้กูสำเร็จแล้วก็ได้เป็นเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยดุกดิง เฮ้ยแต่มันเป็นคนพูดไปจะมึงคิดว่าแบบว่าเนี่ย มันเป็นได้หมดมึงเพราะว่ากล้องมันโฟกัสแค่กลุ่มคนนี้แต่เบื้องหลังอะอาจจะมีใครที่อยู่ข้างหลังก็ได้แต่ไอ้ข้อสงสัยเนี้ยที่จริงอะเราสร้างมาเพื่อความตลกนะเพราะกูรู้สึกว่าไอ้ข้อสงสัยทั้งหมดอะที่เราบอกเรื่องโฟกัสแล้วอาจจะเป็นพี่จัสตินอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าแบบเอาไว้งั้นแหละเผื่อกูจะได้ถูกซะบ้างอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ารองของซีรีส์เราเชื่ออะไรในหน้ากล้องไม่ได้ เพราะว่ามันจะหักตลอดเวลาดูจากหนังภาพยนตร์ใช่ที่เราไปดูทีเลอร์ไปวิเคราะห์ไปอะไรกันมามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าหักแล้วหักอีกคนดีไม่ดีคนดีอาจดีก็ได้คนไม่ดีก็ไม่ดีนั่นแหละแต่หมายถึงคนดีอ่ะอาจจะไม่ดีคนไม่ดีอาจจะดีก็ได้เพราะว่ามันเคยมีเพลงหนึ่งที่ร้องเพลงไว้ซึ่งกูชอบมากเลยเขาบอกว่าอะไรนะชั่วช้าสามัญอาจอยู่ในใจของวินยูชนชอบมากจบไปแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวมาที่ข้อสุดท้ายเลยก็คือการที่เราเนี่ยตั้งข้อสงสัยที่กว้างขนาดเนี้ยเพื่อที่เราเนี่ยจะถูกกันซะบ้างอะเราอยากหวานแหกันทุกคนเราอยากแบบว่าทำถูกสักอันแหละที่ฉันคิดว่ามันไปทางนี้ได้นะแล้วด้วยเหตุผลนี้หรือว่ามันไปทางนี้แต่เหตุผลไม่ใช่สิ่งที่พวกเราคิดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขาค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไปได้หลายทางเลยมันจะโยงไปนู่นคนนี้ไปครูพัดได้นู่นนี่นั่นจะถ่ายใหม่แล้วไม่เฉลยเป็นใครในตัวละครทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วคุณจะเฉลยแบบในตัวละครทั้งหมด12ตัวแบบมึงจะเอาใครขึ้นมาเป็นแบบว่าคนที่ทำแพรวายังถ่ายใหม่แล้วยังทำได้เลยรู้สึกว่าโครงเรื่องมันจะโยงให้ใครไปเป็นที่ไหนก็ได้ใครชั่วร้ายที่สุดก็ได้หัวหน้าทีมที่นำพาสู่ไปทำของอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นใครก็ได้และมีความคิดหนึ่งที่ฉันเพิ่งคิดได้ก็คือทุกคนน่ะกูรู้สึกว่าทำของกันแบบคนละอาจารย์คือหมายถึงแบบสมมตินะสมมติว่าเอย่าทำของใส่แพรวาและสมมติผิงทำ2ไข่เอย่าแล้วทำของเป็นวนเวียนอะและใช้กันคนละอาจารย์ถ้าดูจากทีเซอร์แล้วรู้สึกว่าอาจารย์อะเสียงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าหรือเป็นแพรวาเนี่ยแหละที่สลับวิญญาณเหมือนที่เจนพูดแล้วเริ่มทำของอะไรเงี้ยอาจจะไม่เกี่ยวกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือดิฉันก็คิดว่าแบบว่าทุกคนทำของกันเป็นวงกลมอะ A ให้ B ให้ C ให้ D แล้วทุกคนก็แบบว่าจะตายโหงกันหมดเพราะทำกันอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งแบบพูดขึ้นมาได้แล้วก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันจะสื่อให้เราสงสารแพรวาเว้ยแล้วเราก็ต้องรู้สึกสงสารแพรวาแล้วก็จะต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่แพรวาทำเพราะมันมีเหตุและมีผลใช่แต่ทุกคนอย่าลืมว่าก่อนหน้าที่ทุกคนจะทำร้ายแพรวาทำไมทุกคนถึงเกลียดแพรวาทำไมทุกคนถึงไม่ชอบแพรวาสิ่งนี้เกิดจากอะไรเวรกรรมหรือเปล่าหรือว่าแพรวาเคยทำอะไรหรือว่าแพรวาเคยทำอะไรไว้ก่อนหน้านั้นโดยที่พวกเราไม่รู้หรือย้อนกลับอีกทีก็คือตระกูลเขาอะทำอะไรหรือเปล่าโดยที่พวกเราไม่รู้ใช่ทำอะไรไว้หรือเปล่าทำไมคนถึงเกลียดแพรวาขนาดนั้นแต่พฤติกรรมมันน่าเกลียดจริงกูขอพูดแค่นั้นก็เลยจุดประกายขึ้นมาว่าเขาเรียกอะไรนะซีรีส์มันอาจจะเล่าย้อนไปก็ได้ว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในชมรมเนี้ยแพรวาเคยทำอะไรมาก่อนแล้วทำไมคนถึงเกลียดและเราขอย้อนกลับไปอีกทีก็คือเราจะไปพูดกันถึงประเด็นที่คนที่ทำของใส่แพรวาเป็นใครแต่ว่าประเด็นเนี้ยจะคือเราจะตัดใครที่ไม่ใช่นะเพราะว่าเราเหมือนจะลิดเยอะมากคนแรกที่จะตัดอะคือไข่มุกเพราะรู้สึกว่าไข่มุกอะเป็นเด็กที่รู้สึกว่าเขาแค่ไปอยู่ในคือต้องเป็นคนแค่โดนของแต่ว่าไม่ได้มีเป็นตัวการหรือความคิดที่จะไปทำของใส่แพรวาแล้วก็เพราะว่าชีแกถือกล้องแล้วก็ไม่ห้ามแล้วก็แบบ
อยู่ในแก๊งนั้นแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นอ่ะก็ทำให้รู้สึกว่าเขาอ่ะมีหน้าที่แบบว่าในตัวละครเนี้ยยังไงก็ต้องโดนทำของใส่แต่ว่าไม่ได้น่าจะเป็นคนที่ทำของใส่แพรวากับอีกคนนึงก็คืออาจารย์พัดอีกคนที่ตัดแล้วก็ยังไงทุกคนก็คงตัดไปแน่ๆเพราะรู้สึกว่าแบบว่าอาจารย์พัดก็ไม่น่าแบบว่าแพรวาไปดุแค่นั้นแล้วก็แค่ว่าแบบว่าแพรวามีคลิปหลุดมันก็ไม่น่าจะทำให้เหมือนแบบว่าชื่อเสียงชมรมเสียไปขนาดนั้นชื่อเสียงชมรมเสียนู่นนี่นั่นอยู่แล้วแต่มันไม่น่าเป็นถึงความแค้นไปแบบทำของอะไรเงี้ยก็มีอยู่2คนที่รู้สึกตัดได้นะตอนเนี้ยจะตินก็ตัดไปได้กับอีกคนนึงก็คือก้าวหน้าหรือรับบทพี่มิ้นตัดได้แต่เราก็ไอ้ข้อสงสัยที่บอกทำไมเรามองกว้างแล้วก็เอาอย่างนั้นแหละค่ะสนุกนะคะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ขอมาอีกอย่างหนึ่งที่มีคนบอกคิดได้นั่นคือพ่อของเรานั่นเองเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือลองของอ่ะแล้วตบมือทำไมนั่นติลองของอ่ะมันเข้ามาเป็นซีรีส์ใหม่ๆใช่ไหมก็พอแบบเราไปนั่งดูอะไรเงี้ยเราก็กลัวอยู่ดีก็กลัวก็ไปแล้วพ่อคะลองของทำซีรีส์แล้วค่ะอะไรเงี้ยพ่อก็กูก็เล่านู่นนี่นั่นแบบว่าพ่อมีเหตุการณ์นี้ภาค 1ภาค 2พ่อจำไม่ได้กูก็เล่าย้อนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือเขาสรุปประมาณว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการทำของไม่ว่าทางขาวทางดำอ่ะมันจะมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่แล้วก็ณชีวิตจริงเขาเล่าจากประสบการณ์เขาว่ามันจะมีกฎเกณฑ์กันอยู่ไม่ว่าทั้งขาวทั้งดำก็จะมีเรื่องเมนเรื่องอะไรที่คิดออกไหมเรื่องเมนเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันจะมีหลายข้ออ่ะถ้าเลยขอบเลยกรอบมันไปอ่ะก็จะเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่าเล่นของเป็นไสยศาสตร์แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วมึงจะแบบอยู่ยงคงกระพันโดยที่มึงก็ไม่ได้แบบว่าต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะของมีวันเสื่อมมีอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ต้องไปต่อนู่นนี่นั่นของนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายเรื่องซึ่งสิ่งเนี้ยความรักเรื่องอะไรต่างๆที่เรากำลังพูดกันอยู่อ่ะคือมันเคยไปเป็นท็อปิกในรองของภาค 2แล้วก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเราอ่ะเลือกที่จะเล่นของแล้วอ่ะคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ของจะเล่นกลับมาหาเราด้วยคุณคือคุณเป็นคนเปิดเกมที่จะเล่นของคุณก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมาจากการเล่นของนั้นแล้วก็ที่จริงอ่ะลองของเราพูดไปแล้วเนาะว่าวันอาทิตย์เนี้ยเราจะเจอการรีแอคชั่นทีเซอร์ของหนังเรื่องนี้แต่เราจะพูดอย่างหนึ่งว่าเราชอบคำพูดของพระตอนจบของภาค 2มั้งแต่ถ้าเป็นไทม์ไลน์อ่ะมันคือภาค 1แต่ถ้าเป็นให้จำนวนการฉายอ่ะกำหนดฉายอ่ะอันนี้มันเป็นภาค 2คือพระพูดว่าบางทีอ่ะคนไปโทษกับสิ่งของว่าคือคนไปโทษอาวุธว่าอาวุธผิดที่สร้างมาทิ่มแทงคนแล้วทุกคนก็ต้องแบบแค้นกันอย่างเงี้ยพระก็บอกว่ามึงก็แต่ว่าพระไม่พูดมึงนะแต่กูใช้มึงอ่ะก็โทษตัวเองเถอะที่มึงก็ไปใช้อาวุธในการผิดประเภทที่จริงถ้าใช้มันดีๆอ่ะมันก็คือดีแต่ใช้มันไม่ดีมันก็ทิ่มแทงทะลุหมดแหละทุกคนทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราดูดีอ่ะแพรวากลับมาแก้แค้นทุกคนใช่ไหมแน่นอนและทุกคนก็ต้องรอดูจุดจบของแพรวาเหมือนกันใช่รอดูจุดจบของแพรวาด้วยเพราะว่าแพรวาก็เลือกวิธีในการแก้แค้นที่ผิดเหมือนกันอันนี้คือเราไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่เราแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวแพรวาเป็นคนเลือกวิธีเหรอไม่ใช่แต่โอเคได้ขัดไปงั้นแหละโอเคต่อแค่นั้นแหละค่ะทุกคนที่เจนตั้งเป็นท็อปิกไว้ให้ทุกคนคิดตามและลองของซีรีส์นะคะจะช่องทางไหนคะคุณเจนมาทางช่อง 3ค่ะหลังข่าว3มิติทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์แล้วก็มีแนวโน้มที่อ่านในคอมเมนต์ของช่องเราเขาบอกว่าอาจจะลง Netflix ย้อนหลังแต่ต้องดูลองของนี้จบก่อนแต่ถ้าใครอยากดูเร็วที่สุดก็คือออนแอร์วันอาทิตย์ที่คุณเจนดูสดใช่ดูสดไปก่อนถ้าใครจะลุ้นก็คือรอมันจบแล้วลุ้นเอาว่าจะลง Netflix หรือลงอะไรก็ไปลุ้นเอาแต่คงทรมานทุกคนดูสดดีกว่าค่ะจะได้มีเลือดซิบลงมาไม่ใช่เนื้อไก่สดนะคะดูสดค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงเราลืมพูดไปเพราะเราถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ติดตามเพจของช่อง3พัทในเพจของ Facebook หรือว่าใน YouTube เราจะเห็นว่า EP 2บุญกระเปมกำลังได้กันค่ะพี่ทุกคนรอคอยฉันรอคอยทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าทุกคนรอว่ากองกำลังหมดเฟรมรอ EP 2อยู่นะคะทุกคน EP 2มันเด็ดมาก EP 2มันเด็ดมากถ้าทุกคนไม่ดูคือเสียใจเฟลคือเราจะรออันนี้ฉากเดียวใช่ไหมที่เราดูลองของเนี่ยไม่จริงๆเราก็ติดตามเนื้อหาอะไรแต่ว่าเราหลักๆอ่ะคือเราก็มาเพราะบุญเฟรมนะพี่กินกับพี่นัทนะคะเอาเผื่อใครแบบว่าจำชื่อแต่ละครพี่กินพี่นัทจะได้กันค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ไปดูลองของกันเยอะๆนะคะก็กำลังบุญเฟรมงั้นเราไปก่อนเนาะบ๊ายบายอยู่ดีมาเขินเลยวะ